พุทธวจนะ ชุดเดรัจฉานวิชาสารีบุตรเปรียบเหมือนหลุมคูดลึกยิ่งกว่าชั่วบุรุษเต็มไปด้วยคูดลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาเหน็ดเหนื่อยหิวระหายมุ่งมาสู่หลุมคูดนั้นแหละโดยมักคาสายเดียวบุรุษผู้มีจักขุเห็นเขาแล้วพึงกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้นดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นจักมาถึงหลุมคูดนี้ทีเดียวโดยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีจักขุนั้นพึงเห็นเขาตกลงในหลุมคูดนั้นเสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนบทนำธรรมวินัยคือศาสดาแทนพระสัมมาสัมพุทธะอานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปเสียแล้วพวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้นอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราอานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่อานนท์ภิกขุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขาภิกขุพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุดแลอานนท์ความขาดศูนย์แห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลายเราขอกล่าวย้ำกับเธอว่าเธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายของเราเลยธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธะเปิดเผยจึงจะรุ่งเรืองภิกขุทั้งหลายสิ่งสามอย่างนี้ปิดบังไว้จึงเจริญเปิดเผยไม่เจริญสามอย่างนั้นคือมาตุคามปิดบังไว้จึงจะงดงามเปิดเผยไม่งดงามมนต์ของพราหมณ์ปิดบังไว้จึงรุ่งเรืองเปิดเผยไม่รุ่งเรืองมิจฉาทิฏฐิปิดบังไว้จึงเจริญเปิดเผยไม่เจริญภิกขุทั้งหลายสิ่งสามอย่างเหล่านี้แลปิดบังไว้จึงเจริญเปิดเผยไม่เจริญภิกขุทั้งหลายสิ่งสามอย่างนี้เปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรืองสามอย่างนั้นคือดวงจันทร์เปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรืองดวงอาทิตย์เปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรืองธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้แล้วเปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรืองภิกขุทั้งหลายสิ่งสามอย่างเหล่านี้แลเปิดเผยจึงรุ่งเรืองปิดบังไม่รุ่งเรืองหลักตรวจสอบว่าคำกล่าวของใครเป็นธรรมเป็นวินัย 1. หากมีภิกขุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่าผู้มีอายุข้าพเจ้าได้สดับรับมาเฉพาะพระพักพระผู้มีพระภาคว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดา 2. หากมีภิกขุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่าในอาวาสชื่อโน้นมีสงฆ์อยู่พร้อมด้วยพระเถระพร้อมด้วยปาโมกข์ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะหน้าสงฆ์นั้นว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดา 3. หากมีภิกขุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่าในอาวาสชื่อโน้นมีภิกขุผู้เป็นเถระอยู่จำนวนมากเป็นพหูสูตรเรียนคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะหน้าพระเถระเหล่านั้นว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดา
4. หากมีภิกขุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่าในอาวาสชื่อโน้นมีภิกขุผู้เป็นเถระอยู่รูปหนึ่งเป็นพหูสูตรเรียนคัมภีร์ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาข้าพเจ้าได้สดับเฉพาะหน้าพระเถระรูปนั้นว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดาเธอทั้งหลายยังไม่พึงชื่นชมยังไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของผู้นั้นพึงเรียนบทและพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วพึงสอบสวนลงในพระสูตรเทียบเคียงดูในวินัยถ้าบทและพยัญชนะเหล่านั้นสอบลงในสูตรก็ไม่ได้เทียบเข้าในวินัยก็ไม่ได้พึงลงสันนิษฐานว่านี้มิใช่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอนและภิกขุนี้รับมาผิดเธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนั้นเสียถ้าบทและพยัญชนะเหล่านั้นสอบลงในสูตรก็ได้เทียบเข้าในวินัยก็ได้พึงลงสันนิษฐานว่านี้เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอนและภิกขุนั้นรับมาด้วยดีเธอทั้งหลายพึงจำมหาประเทศนี้ไว้เดรัจฉานวิชาคืออะไรอะไรคือเดรัจฉานวิชามหาราชอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำนายอวัยวะทำนายตำหนิทำนายลางดีลางร้ายทำนายฝันทำนายลักษณะทำนายหนูกัดผ้าทำพิธีบูชาไฟทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนทำพิธีซัดแกลบบูชาไฟทำพิธีซัดรำบูชาไฟทำพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟทำพิธีเติมเนยบูชาไฟทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟทำพลีกรรมด้วยโลหิตเป็นหมอดูอวัยวะดูลักษณะที่บ้านดูลักษณะที่นาเป็นหมอปลุกเสกเป็นหมอผีเป็นหมอลงเลขยันคุ้มกันบ้านเรือนเป็นหมองูเป็นหมอยาพิษเป็นหมอแมลงป่องเป็นหมอรักษาแผลหนูกัดเป็นหมอทายเสียงนกเป็นหมอทายเสียงกาเป็นหมอทายอายุเป็นหมอเสกกันลูกศรเป็นหมอทายเสียงสัตว์อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทายลักษณะแก้วมณีทายลักษณะผ้าทายลักษณะไม้พลองทายลักษณะสัตราทายลักษณะดาบทายลักษณะศรทายลักษณะธนูทายลักษณะอาวุธทายลักษณะสตรีทายลักษณะบุรุษทายลักษณะกุมารทายลักษณะกุมารีทายลักษณะทาสทายลักษณะทาสีทายลักษณะช้างทายลักษณะม้าทายลักษณะกระบือทายลักษณะโคอุสภะทายลักษณะโคทายลักษณะแพะทายลักษณะแกะทายลักษณะไก่ทายลักษณะนกกระทาทายลักษณะเหี้ยทายลักษณะตุ่นทายลักษณะเต่าทายลักษณะมรึกอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือดูฤกษ์ยาตราทัพว่าพระราชาจักยกออกพระราชาจักไม่ยกออกพระราชาภายในจักยกเข้าประชิดพระราชาภายนอกจักถอยพระราชาภายนอกจักยกเข้าประชิดพระราชาภายในจักถอยพระราชาภายในจักมีชัยพระราชาภายนอกจักปราชัยพระราชาภายนอกจักมีชัยพระราชาภายในจักปราชัยพระราชาพระองค์นี้จักมีชัยพระราชาพระองค์นี้จักปราชัยเพราะเหตุนี้เหตุนี้อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำนายว่าจักมีจันทรคราสจักมีสุริยคราสจักมีนักสัตว์คราส
ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักโคจรถูกทางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักโคจรผิดทางดาวนักสัตว์จักโคจรถูกทางดาวนักสัตว์จักโคจรผิดทางจักมีอุกกาบาตจักมีดาวหางจักมีแผ่นดินไหวจักมีฟ้าร้องดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์จักขึ้นจักตกจักมัวหมองจักกระจ่างจันทรคราสจักมีผลเป็นอย่างนี้สุริยคราสจักมีผลเป็นอย่างนี้นักสัตว์คราสจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรถูกทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โคจรผิดทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ดาวนักสัตว์โคจรถูกทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ดาวนักสัตว์โคจรผิดทางจักมีผลเป็นอย่างนี้มีอุกกาบาตจักมีผลเป็นอย่างนี้มีดาวหางจักมีผลเป็นอย่างนี้แผ่นดินไหวจักมีผลเป็นอย่างนี้ฟ้าร้องจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์ขึ้นตกมัวหมองกระจ่างจักมีผลเป็นอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำนายว่าจักมีฝนดีจักมีฝนแล้งจักมีอาหารหาได้ง่ายจักมีอาหารหาได้ยากจักมีความเกษมจักมีภัยจักเกิดโรคจักมีความสำราญหาโรคมิได้หรือคำนวณฤกษ์ยามคำนวณดวงชะตาจับยามแต่งกาบโลกายตศาสตร์อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือให้ฤกษ์อาวาหะมงคลให้ฤกษ์วิวาหะมงคลดูฤกษ์เรียงหมอนดูฤกษ์หย่าร้างดูฤกษ์เก็บทรัพย์ดูฤกษ์จ่ายทรัพย์ดูโชคดีดูเคราะห์ร้ายให้ยาพดุงคันร่ายมนต์ให้ลิ้นกระด้างร่ายมนต์ให้คางแข็งร่ายมนต์ให้มือสั่นร่ายมนต์ไม่ให้หูได้ยินเสียงเป็นหมอทรงกระจกเป็นหมอทรงหญิงสาวเป็นหมอทรงเจ้าบวงสรวงพระอาทิตย์บวงสรวงเท้ามหาพรหมร่ายมนต์พ่นไฟทำพิธีเชิญขวัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วท่านเหล่านั้นยังเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำพิธีบนบานทำพิธีแก้มนต์ร่ายมนต์ขับผีสอนมนต์ป้องกันบ้านเรือนทำกระเทยให้กลับเป็นชายทำชายให้กลายเป็นกระเทยทำพิธีปลูกเรือนทำพิธีบวงสรวงพื้นที่พ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์ทำพิธีบูชาไฟปรุงยาสำรอกปรุงยาถ่ายปรุงยาแก้ลมตีขึ้นเบื้องบนปรุงยาแก้ลมตีลงเบื้องล่างปรุงยาแก้ปวดศีรษะหุงน้ำมันหยอดหูปรุงยาตาปรุงยานัดปรุงยาทาให้กัดปรุงยาทาให้สมานป้ายยาตาทำการผ่าตัดรักษาเด็กใส่ยาชะแผล